เมืองหลวงของประเทศเดนมาร์กนะครับอย่างกรุงโคเปนเฮเกนนะครับตั้งอยู่บนเกาะซีแลนด์นะครับซึ่งถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนั่นเองและตอนนี้เมืองโคเปนเฮเกนนี้เตรียมตัวที่จะมีการเปิดตัวสวนสาธารณะแห่งใหม่ที่มีชื่อว่าพาคิเพลาโกนะครับซึ่งเป็นกลุ่มสวนสาธารณะลอยน้ำแห่งแรกของโลกเลยทีเดียวครับสวนสาธารณะแนวใหม่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียของสตูดิโอ Folkstot นะครับซึ่งเป็นบริษัทออกแบบสัญชาติเดนมาร์กที่ร่วมออกแบบกับสถาปนิกชาวออสเตรเลียมาเชลเบชเชอร์นะครับไอเดียหลักของพาร์คคิเพลาโกนี้นะครับก็คือการเน้นสร้างพื้นที่สาธารณะที่จะให้ทั้งคนได้ใช้ในเมืองและในชุมชนเพราะว่าการพัฒนาเมืองในปัจจุบันนี้นะครับทำให้มีพื้นที่ที่ผู้คนใช้พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยหายไปและปัญหาที่โลกจะต้องเผชิญก็คืออย่างวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นก็เลยทำให้กรุงโคเปนเฮเกนนี้นะครับจะต้องเจอความท้าทายในด้านของการจัดการน้ำนั่นเองพาคิเพลาโกนี้นะครับประกอบไปด้วยสวนสาธารณะลอยน้ำเล็กๆบริเวณอ่าวทางด้านในนะครับในแต่ละเกาะเล็กๆนี้ก็จะทำมาจากไม้จากต้นลินเดนนะครับถูกแบ่งออกเป็นโซนๆสำหรับหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำเรือคายักปิกนิกตกปลาและสามารถที่จะรองรับระดับน้ำทะเลทั่วโลกที่สูงขึ้นทุกวันได้อีกต่างหากด้วยนะครับรวมถึงยังเป็นส่วนที่สามารถจัดงานอีเวนต์ได้อีกต่างหากด้วยและสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านี้ก็คือว่าสวนสาธารณะลอยน้ำนี้ก็ถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามฤดูกาลนะครับอย่างเช่นฤดูร้อนเกาะต่างๆก็จะถูกแยกออกจากกันนะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้สามารถที่จะทำกิจกรรมทางน้ำแยกเป็นโซนๆได้ทำให้ผู้คนได้คลายร้อนด้วยและในฤดูหนาวเกาะเล็กๆเหล่านี้ก็จะสามารถถูกนำมารวมเป็นเกาะใหญ่เกาะเดียวเพื่อที่จะนำมาจัดกิจกรรมในช่วงฤดูหนาวได้อีกต่างหากด้วยซึ่งสถาปนิกผู้ออกแบบมองว่าเกาะเหล่านี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพแวดล้อมของเมืองนะครับที่จะนำไปตั้งเอาไว้และยังยึดถือแนวทางการออกแบบที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้อย่างเช่นส่วนของเกาะที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยก็จะปล่อยเอาไว้เพื่อที่จะเป็นที่อยู่อาศัยของสาหร่ายทะเลแล้วก็สัตว์น้ำขนาดเล็กนั่นเองนะครับ